อนเตรียมก่อนที่เราจะทาสีนะคะเราจะใช้ตัว Wood Filler ในการอุดรอยตรงหัวตะปูค่ะให้เรียบสนิทโดยใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะปาดไปเลยค่ะพอปล่อยให้ตัว Wood Filler แห้งสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะเช็ดส่วนเกินรอบๆหัวตะปูออกด้วยผ้าชุบน้ำหมาดค่ะเมื่อเวลาทาสีนะคะเราจะได้สีที่เรียบเนียนก็อย่างที่เห็นนะคะว่าตัวหัวตะปูก็จะเรียบเนียนไปกับคิ้วบัวโดยไม่มีส่วนเกินค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการคอร์กปิดร่องนะคะระหว่างตัวคิ้วบัวกับตัวผนังนะคะขั้นตอนนี้นะคะถือว่าจำเป็นมากๆเลยค่ะเพราะว่าจะทำให้สีเวลาเราทาค่ะมันจะได้ไม่ตกร่องแล้วก็จะทำให้งานของเราค่ะดูเป็น professional มากยิ่งขึ้นเทียบเข้าใกล้ขั้นตอนการทำสีมาอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็จะติดตัว masking tape จะติดไปตรงบริเวณที่เราไม่อยากให้สีที่เราจะทาหรือจะพ่นเนี่ยค่ะไปโดนเนื่องจากห้องเรานะคะมีตัว crown molding ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเราก็จะติดทั้งบนและล่างเลยค่ะ Oh no ขั้นตอนนี้ถือว่าเสียเวลาพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ spend time ทำตรงเนี้ยให้มันดีค่ะหลังจากที่เราทาสีมันอาจจะเกิดปัญหามากกว่าเราจะต้องเสียเวลาแก้มันมากกว่านี้แล้วก็อย่าลืมแกะตัว outlet cover ออกนะคะแล้วก็ติด masking tape ลงไปค่ะค่ะแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของห้องที่พร้อมสำหรับการทำสีมากๆแล้วนะคะแต่วันนี้เราตื่นเต้นกันมากๆค่ะเพราะว่าการทำสีของเราจะไม่ใช้วิธีเดิมๆโดยการใช้แปรงแล้วก็โรลเลอร์กันอีกแล้ววันนี้เราจะใช้ตัวสเปรย์เพนท์นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะเพ้นท์เราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเพื่อ protect ร่างกายเราโอเคครับเป็นลุยกันเลยสีที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นสีมาคี้ของแบรนด์นะคะสีที่เราใช้ก็จะเป็นสีตัว Midnight Blue นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ส่วนตัวสเปรย์เพนท์นี่เราซื้อมาจาก Amazon นะคะก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันค่ะว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่าความผิดพลาดอะไรแบบนี้นะคะเป็นเรื่องปกติมากนะคะสำหรับ DIY แต่การที่เราจะทำให้การสเปรย์ครั้งนี้ของเราไม่พลาดเราก็จะทดสอบการใช้ตัว Paint Sprayer เนี่ยก่อนโดยทดสอบกับกระดาษสีน้ำตาลเราจะติดไว้กับผนังนิดนึงนะคะสำหรับตัว Paint Sprayer นี้ไอตัวหัวเนี่ยค่ะมันสามารถปรับทิศทางการสเปรย์ออกมาของสีได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถปรับความแรงในการพ่นได้นะคะด้วยการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงค่ะพอเราเทสจนเจอจุดที่โอเคแล้วเราก็มาเริ่มสเปรย์กันเลยค่ะในส่วนทิศทางของการพ่นนะคะเราสามารถเลือกได้เลยตามใจชอบว่าเราอยากจะพ่นไปทางแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาเราพ่นสมมติเราพ่นแถวที่2เราควรจะพ่นให้ทับแถวแรกอะค่ะประมาณ1/3ของแถวแรกเพื่อให้สีของเรามันดูโฟลว์นะคะแล้วก็ไม่ดูแยกเป็นชั้นๆ
Eventually. เอาละค่ะหลังจากที่เราทาสีเสร็จแล้วเราก็จะแกะตัว masking tape ออกนะคะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้สีเนี่ยแห้งสนิทถึงจะแกะตัว masking tape ออก ในเคสที่ตัว masking tape นะคะมันดึงสีของเราหลุดออกไปวิธีแก้ก็ง่ายๆค่ะใช้แปรงเล็กๆมาทัชอัพแค่นั้นเอง Wow. โอเคครับทุกคนและที่เห็นนะครับคือผลงานที่สำเร็จนะครับพวกเราภูมิใจมากๆโดยเฉพาะผมแล้วก็ภรรยานะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นคนที่แฮนดี้อะไรมากมายแล้วก็ทำงานพวกนี้ไม่ค่อยบ่อยนะครับแล้วก็สำหรับโปรเจกต์นี้เราได้ใช้เนลกันเราได้ใช้เลื่อยไฟฟ้านะครับแล้วก็มีการพ่นสีเป็นโปรเจกต์ที่สำหรับเราก็คิดว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ทำออกมาได้สำเร็จนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพราะว่าทุกคนสังเกตไหมคะห้องเรายังโล่งอยู่เลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนติดตามเราในคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าเราจะมาทำการเดคอเรทห้องนี้กันแล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็จะมี DIY เล็กๆน้อยๆมาเสนอทุกคนด้วยค่ะ